คือมันอยู่ที่เรานะเว้ยใช่มันไม่สนุกพอให้คนดูใช่เพื่อนแล้วก็เราปี2นะมีสติเกิดปัญหาเฉพาะหน้าอะไรแทนเราได้ทุกคนทำได้เอานะ7 8 9 BOS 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 versus world Let's go พอมันเป็นบัสเดย์แล้วแบบหลายๆอย่างอ่ะมันอบอุ่นด้วยไฟทุกอย่างมันเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่แบบพวกเราคือบัตว่ะเราคือ because of you I shine จริงๆก็มันคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปีสุขสันต์วันคิดถึงเธอเล่าให้ฟังหน่อยถ้าจากสิ่งที่เห็นในโปสเตอร์นี้1 ปีที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง มันอยู่ในโปสเตอร์นี้หมดเลยเหรอพี่ อยู่ที่ว่าหาจะเจอตอนไหน นั่นคือคนหัวทองนี่ครับ ซึ่งตัวนี้หัวฮาร์ดมันเป็นสีอะไรเราก็ไม่รู้ พยายามให้มันทองอยู่แต่มันยังไม่ทองสักที ทีมคือคนนี้ครับผมนี่เสื้อแดง ผมว่าทุกคนน่าจะดูออกว่าผมคือคนไหนแต่ว่าผมจะชี้ให้ดูคนนี้ครับไอ้หัวแดง ผมคือคนนี้ครับ ผมคือคนนี้ PH นะครับบุรชัย ผมคือคนนี้นี่เฟี้ยวสุดเป็นคนนี้ใช่ คือคนนี้ใช่ไหมใช่ อันนี้มาเหรอ อ๋อ นี่มีคือตรงนี้เขียนว่า MK นะครับผมมองไม่เห็น ผมคือคนนี้ครับผมยาวคนนี้ชุดหล่อมีจิวด้วยเพราะว่าผมรีเควสเองนะครับคาแรคเตอร์ผม คอมเปอร์คือคนที่หัวสีเทาๆหน่อยนะครับ แต่ว่ารูปนี้อาจจะดูเป็นเทาแบบเทาอมเขียวๆไหม ผมนี่ตรงกลางนั่งประมาณนี้ครับอยู่ ในปีที่ผ่านมาถ้าดูจากรูปนี้จริงมันจะมีอีสเตอร์เอ็กใช่ไหมว่าแบบว่าไม่ใช่มันจะมีแบบว่าบอกแต่ละอย่างว่าปีที่ผ่านมามันมีอะไรมาบ้างอย่าง Buzz Lightyear World อันนี้ มันคือสัญลักษณ์ Light the World นะครับผมซึ่งไอหินอันเนี้ยมันคือหินLight the World ผมเรียกว่าหิน Light the World ทุกคนน่าจะเข้าใจมันเป็นหินใช่ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ เวทีในเดอะ อ๋อเวทีไลท์เดอะเวิลด์อ๋อไอตอนแรกฉากแรก อันนี้ Light the World นะครับ2นี้ Light the World ก็คือคอนเสิร์ตใหญ่บัสครั้งแรก ซึ่งก็คือเป็น1หมุดหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็มันเกิดขึ้นในปี2ของบัส โอ้ไลท์เดอะเวิลด์ผ่านไปนานมากเหมือนกันนะเนี่ยทุกอย่างผ่านไปเร็วเกินไปนะครับผมรู้สึกมันเพิ่งเกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้ว เจอหมาด้วยมีหมาด้วยเหรออ๋อนี่มิสเตอร์วาวหากันแทบตายอยู่นี่เองนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญของผมเหมือนกันผมเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกนะครับในชีวิตแล้วก็มาอยู่ตรงนี้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ได้ปล่อยอัลบั้มเป็นของวงครั้งแรก นี่อัลบั้มแรกของวงเราก็คือ Because of You I Shine The First Album นะผมวอร์มเลชัยกับ Starlight Shine อันนี้ก็คือเป็น1หมุดหมายแล้วอยู่เหมือนกันที่เรามีอัลบั้มแรกก็คืออัลบั้ม Because You I Shine มี8เพลงนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นทรัมเป็ตซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นปืนทรัมเป็ตจาก Boss in the Building ก็เป็นอัลบั้ม2 คัมแบ็กของเรานะครับ อันนี้ MV ไหนเนี่ยไม่น่ามีนะ Shuriken เนี่ย ดาวกระจายคือใครเนี่ยอ๋ออันนี้คือบัสซิ่งเลยเหรอดาวกระจาย อ๋อบัสซิ่งเหรออันนี้มาจากบัสซิ่งนะครับ Sing Japan Snowboard ปะตอนแรกก็มันคิดว่าไอ้พูดมันถือไอติมยักษ์ทำไม นี่ Summer Sonic นะครับ ก็เป็นอุ้ยผมเพิ่งรู้ไม่อ๋อ ปีนี้นะครับก็ได้ทำ Summer Sonic ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้น Summer Sonic แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเพอร์ฟอร์มบนเวทีต่างประเทศพร้อมกัน12 คน เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้ทำสำเร็จในปีที่2ของบัส โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวไหมเนี่ยลำโพงนี่เกี่ยวไหมเนี่ย ดูจะเกี่ยวทุกอย่างเลยตอนเนี้ยมีสปอนเซอร์ฮะ ฮะ BB มีด้วยเหรอ มันต้องมีใช่ เกรด B เนี่ยไม่ใช่ BB ใช่ไหมไม่ใช่นะครับผม BB เหรอได้สีเขียวหรือเปล่า อันนี้คือเส้นได้ในเพลง BB แต่จริงๆมันเป็นสีแดงแต่ว่าพอด้วยตัวอาร์ตไดเนี่ยมันก็อาจจะให้มันเข้ากับตัวโปสเตอร์นี้มากที่สุดอันนี้เป็น BB แล้วก็มีนี่หมวกก็คือยังรักอยู่ไหมครับผม Stars
ของพวกเราที่คือการทะเลาะกันขึ้นแล้วก็ปาหมวก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมวกเนี้ยมันผ่าน QC ขึ้นมาบนยานอวกาศได้ยังไงตอนที่ขุนพลถือมามองตอนนี้อลันส่งสัญญาณกลับไปที่โลกแต่ว่านั่นแหละครับผมมันต้องมีนะครับไม่งั้นแบบเราจะแบบมันต้องเป็น symbol continue ใน MV แต่ว่าผมแค่สงสัยว่าเอาขึ้นมาทำไมหมวกมันแตก โหเขาเก่งมากเนี่ยแบบเอาทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้ได้ รู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาอันนี้ตอบแบบนอกเหนือโปสเตอร์ได้ปะรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินท่านอื่นไปไลฟ์เซสชั่นบ้างหรือทำ cover โปรเจกต์บ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนเห็นเส้นทางหรือแบบเห็นโอกาสใหม่ๆในตัวเองหรือแบบมันมีเขาเรียก inspiration อ่ะเขาเรียก inspire อะไรใหม่ๆเราอ่ะมันคิดถึงภาพตัวเองบัดเดย์ปีแล้วกับตัวเองตอนนี้เปลี่ยนไปมากเลยว่ะเอาจริงมากแบบมากเอาจริงตอนบัดเดย์ปีที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมยังไม่สนิทกับทุกคนขนาดนี้โดยเฉพาะคนหนึ่งคือพิมพ์วัสสุครับขอพูดถึงหน่อยเพิ่งมาสนิทกันตอนบาวาวแบบที่สนิทกันจริงๆแล้วก็อีกหลายๆคนเลยเหมือนกันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมสนิทกับทุกคนแบบที่เป็นเพื่อนจริงๆแบบ yeah that's my family bro อย่างเงี้ยแบบเดินกวนตีนได้ทุกคนอ่ะ Welcome to our home ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของพวกเราในงาน Happy Birthday the first year diary concert ครับผม ผมว่า Birthday ปีแรกมันชัดมากๆตรงที่ว่าเราเอาเรื่องราวของพวกเราใน1 ปีแรกที่เราเดบิวต์มาเนี่ยเอามาเล่าผ่านเพลงที่เนื้อหาของเพลงมันแบบลิงก์กับสตอรี่ของพวกเราเช่นทิ้งตะเก็บหรือว่าเปราะบางหรือว่าแรงโน้มถ่วงอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะตรงไปตรงมาตรงที่ว่าแบบคำพูดที่เราพูดผ่านเพลงมันคือเหมือนแบบเสมือนเรากำลังเล่าเรื่องของพวกเราจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าถึงคอนเสิร์ตนั้นมันจะนานมากๆแต่แบบผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากนะตอนที่แบบลงมาจากคอนเสิร์ตผมจำแบบโมเมนต์นั้นได้อยู่แล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกเลยที่ทำให้ผมมีความรู้สึกแบบนั้นครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birthday The Sophomore นะครับซอฟต์มอลมาจากคุณยงนะครับผมคุณ YG ซึ่งก็จริงไอ้น้องมันก็น่าจะพูดในคอนเสิร์ตอะไรที่อะไรซอฟต์มอลแปลว่าโง่กับแปลว่าฉลาดอะไรสักอย่างแต่ว่าจริงๆมันก็คือถ้าเอาเข้าใจง่ายมันก็คือพี่ปี2ตอนที่อธิบายเด็กๆอ่ะก็คือว่าเทียบตัวเองกลับไปเป็นตอนที่เราเป็นนักศึกษาพี่รู้สึกว่ามันเทียบเคียงกันได้ตรงที่ว่าตอนที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษาตอนเราเป็นเด็กปี1เข้ามาใหม่สมมติเราเป็นเฟรชชี่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่มีแต่คนเอ็นดูเราไม่ว่าเราจะทำอะไรพลาดบ้างเขาก็จะคอยให้กำลังใจคอยซัพพอร์ตเราซึ่งสำหรับพี่มันจะคล้ายๆกันกับตอนที่เราเป็นศิลปินในปีแรกๆเรามีการ์ดไพ่หงายการ์ดความเป็นเฟรชชี่ความเป็นเด็กหน้าใหม่ซึ่งอันนั้นมันคือสิ่งที่บัสใช้ไปแล้วในปีแรกพอได้ใช้ไปแล้วในปีแรกปุ๊บอะพอมันมาถึงปีที่2อะสำหรับพี่มันก็เหมือนตอนเราอยู่มหาลัยขึ้นปี2มันก็จะเริ่มเป็นความยากขึ้นละว่าเราก็ไม่ใช่น้องปี1เดี๋ยวมันก็มีน้องปี1เข้ามาใหม่ละซึ่งมันไม่ใช่เราแล้วในปีนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ดันไม่ใช่พี่ปี3พี่ปี4หรือแม้กระทั่งพี่บัณฑิตที่อยู่ตรงนี้มานานมากพอที่จะมีความเก๋ามีความเก่งมีความสามารถที่แบบว่าหรือความมั่นใจในตัวเองที่แบบรู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรและไปไหนดังนั้นปี2มันเลยเป็นความยากคือเหมือนว่า1ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกเอ็นดูแบบเก่าในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องว่าแล้วข้างหน้าเรากำลังจะไปไหนวะเส้นทางในอนาคตเราต้องชัดเจนขึ้นยังไงหรือเปล่าแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่เก่งพอด้วยกับการที่เราจะว่าพูดตัวเองว่าเราจะเป็นศิลปินแบบนี้เราอยากทำงานแบบดีโชว์แบบนี้หรือแบบเก๋าพอที่เขาจะมาเอาเราเพราะฝีมืออะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าไอ้ความเป็นพี่ปี2เนี่ยมันโคตรน่าสนใจเลยกับการที่เด็กๆลงไป explore สิ่งนั้นด้วยตัวเขาเองแล้วก็อยากมีอะไรมาเล่าให้คนที่ใกล้ชิดเขาครอบครัวเขาเพื่อนๆเขาหรือแม้กระทั่ง BS ที่ support เขาอะฟังซึ่งพอพี่ยงได้เล่าว่าคำนี้คืออะไรแล้วก็พวกเราก็รู้สึกว่ามันก็ใช่มันเป็นสิ่งที่เราเจอเลยครับผมเลยรู้สึกว่าชื่อเนี่ยเป็นชื่อที่เหมาะในการใช้ใน Birthday ปีนี้ Hey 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 BS รู้ไหมเพลงนี้เพลงอะไรเพลงอะไรเล่าเพลงแรกพวกเราว่ามีเดบิวต์เหรอร้องด้วยกันนะครับ
จของเราเป็นเหมือนด้วงครีมที่ที่ง้างครีมไว้อยู่ เราสามารถเดินไปตรงนี้เราก็เดินไปตรงนี้ได้ส่วนตรงนี้คือเมนสเตจส่วนตรงเมนสเตจเราก็มีกล่องทั้งหมดเรามีทั้งหมด7กล่องบ้านกลางเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละกล่องนั้นนะมันเป็นห้องก็คือเขาก็จะตกแต่งห้องไม่เหมือนกันแต่ว่าห้องเหล่านี้มันจะหมุนได้ครับแปลว่าทุกกล่องที่เห็นนี้มันหมุนได้ทั้งหมดเลยโดยที่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นจอ LED ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องแปลว่าเพอร์ฟอร์มของเรามันคืออาจจะเล่นฝั่งที่เป็นจอล้วนๆหรือว่าจะเล่นฝั่งที่อยู่ในห้องเพื่อเพอร์ฟอร์มเพื่อมีพร็อพอะไรอย่างนี้การเปิดตัวหรือการเซตอัพมันก็คือเราอยู่ข้างหลังกล่องแล้วเราก็หมุนออกมาเปิดตัวคอนเซปต์หลักๆมันคือการเปิดกล่องของขวัญแล้วก็เราก็เอาไปผนวกกับแมคานิกที่เราใช้ในเวทีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่าจะใช้เทิร์นในการหมุนเพื่อเปิดของกล่องของขวัญออกมาบัสเดย์มันคือการที่คนดูจะมาเจออะไรก็ไม่รู้นะที่บัสอยากจะเซอร์ไพรส์อยากจะเล่าให้คนดูฟังเราก็เลยทำฟีลว่าโอเคบัสเดย์คือวันเกิดคือการเปิดกล่องของขวัญให้คนดูเราก็เลยอยากจะทำกล่องของขวัญจำนวนมากทุกครั้งที่มันเปิดออกมามันจะเซอร์ไพรส์ให้คนดูเสมอแล้วก็การเซอร์ไพรส์คนดูก็คือการที่มันแบ่งยูนิตไม่เหมือนกันไปเรื่อยๆเราก็เลยทำเวทีที่มันคือกล่องที่ทุกครั้งที่เปิดมามันจะได้ภาพใหม่ได้ยูนิตใหม่เสมออย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ากล่องแบบการที่หมุนได้แบบนั้นโคตรเท่แบบโคตรสวยแต่ว่าจริงๆมีความยากเยอะเหมือนกันเพราะว่าเหมือนคิวอะไรเงี้ยการหมุนต้องเป๊ะมากอันนี้วันแรกของการที่เรามาลงสนามจริงเพราะว่าที่ผ่านมาเราอยู่ที่ห้องข่าวกันแล้วแบบเราอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพอะไรเพราะว่ามันแบบตอนห้องข่าวเราก็แค่บอกว่าอยู่นี่นะแต่พอมันมาอยู่เนี่ยมันมีแบบร้องให้เดือนจริงๆมีเลขจริงๆมีบล็อกจริงๆทำให้เราได้แบบเข้าใจมากขึ้นเพราะบัดเดย์มันเสื่อมันจะเน้นแบบเน้นร้องใช่ไหมแล้วก็จะแบบต่างคนต่างมาอยู่แต่ละที่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเหมือนไปจำที่ที่เป็นของจริงจบผู้หญิงแล้วเราก็เริ่มเดินลงมาท่อนผมท่อนกลางนะปึ๊บแล้วก็เดินสลับซ้ายขวาได้เล่นกับคนดูแล้วลายเนี้ยแล้วเราอยู่ในนี้ได้ปะหรือว่าอยู่แค่ในเหลืองอยู่แค่ในเหลืองโอเคอยู่แค่ในเหลืองแต่หันหน้าหลังเพราะว่าหันหน้าหลังได้ครับแต่ว่าโดยหลักๆอยากให้สื่อสารกับคนที่อยู่บนอัฐจันทร์เหมือนที่เราคุยกันไว้เพราะว่าเขาอยู่ไกลสุดเนาะจริงๆแล้วถามถึงความยากไม่ได้ยากแบบในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันสเตจขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำงานเราก็จะมีเจอวิธีหลายรูปแบบอยู่แล้วแต่ว่าของน้องในเวลาที่เราซ้อมจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเราซ้อมเนี่ยเนื่องจากด้วยตัวสเตจเนี่ยมันมีกล่องที่หมุนได้มีเข้าออกหรือว่ามันมี2ชั้นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในการซ้อมทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะอย่างเวลาที่เราซ้อมบางเพลงที่น้องทุกคนจะต้องอยู่ในกล่องเนี่ยตอนที่เราซ้อมในห้องซ้อมเนี่ยน้องทุกคนเขาจะมองกระจกเขาก็จะเห็นกันใช่ไหมครับซึ่งน้องเขาลืมมิติบางอย่างไปว่าเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในกล่องเราไม่เห็นใครเลยนะเราจะเห็นแค่ช่องว่างข้างหน้าที่เราเห็นคนดูแค่นั้นเลยพอน้องเขาได้ยินอย่างนั้นปุ๊บแล้วก็จริงด้วยคือด้วยประสบการณ์หรือมุมมองบางอย่างบางทีหน้าที่ของคุณครูคือต้องพยายาม identify ให้เขาเห็นให้เขาเข้าใจแล้วพอเขารู้ว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเขาจะเริ่มจินตนาการภาพออกแล้วเขาจะเริ่มรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงตัวฟอร์มยังไงเมื่ออยู่ออนสเตจกับพร็อพแบบนั้นครับไอ้นี่คือมันหรือว่ามันหันหลังเอาไอดีอยู่ที่ไหนจออยู่ฝั่งที่เห็นจออันนี้ก็จอเหมือนกันคือในห้องแต่เป็นจอแบ็คกราวด์ห้องมันยากตรงที่กว่าทุกคนจะเข้าใจเวทีจริงๆคือมันคือที่ฮอลล์ใช่ไหมแต่ว่าระหว่างทางเราจะต้องสื่อสารกับทั้งศิลปินทั้งโคโรกราฟเพื่อให้เข้าใจหน้าตาเวทีก่อนหรือแม้แต่กระทั่งคนรันคิวเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเรียกกล่องแต่ละกล่องให้เป็นเบอร์ที่ตรงกันก่อนนี่คือกล่อง1 2 3 4นะหมุนด้านจอนะหมุนด้านห้องนะอะไรเงี้ยแค่นี้ก็แบบปวดหัวแล้วมีกล่องชั้นบนมีกล่องชั้นล่างตอนซ้อมในห้องซ้อมเราจะแบ่งชั้น1ชั้น2เป็นหน้ากับหลังแล้วก็แค่จินตนาการว่าเราอยู่ข้างบนโอ้ยยีสไหมฝุ่งเอาเลยมาก็มี2ชั้นคนนี้ขึ้นชั้น2คุณพลอย่าบอกนะว่าอย่าบอกกล่องอินเสิร์ตอย่าบอกนะเป็นห้องแบบละครเพราะว่าปกติเราจะเขียนแพทเทิร์นเราจะเขียนเป็นแบบเวทีแฟลตหรือว่ามีแค่ลิฟต์ใช่ไหมคะแต่รอบนี้เราต้องเขียนเป็นแบบวาดรูปกล่องขึ้นมาแล้วก็เอาน้องใส่ไปตรงนั้นเพราะว่าเวลาเราซ้อมในห้องซ้อมมันไม่สามารถมี2ชั้นได้น้องก็เลยต้องมีแป้นเนี่ยเพื่อให้ดูว่าตัวเองอยู่ตรงไหนพอถึงสเตจจริงน้องก็จะได้เข้าใจเลยว่าตัวเองอยู่ตรงนี้7 8 9 1 1 8นี่อะไร
พูดไม่เป็น โอ้โหจริงมันงงมากเลยจริงว่าเวลาซ้อมในห้องซ้อมงงครับผมซ้อมในห้องซ้อมผมยังงงอยู่เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงวะไม่เห็นภาพเลยจริงๆแบบก็ยังไม่เห็นภาพ 100% ยังไม่ได้เข้าใจมัน 100% ยิ่งห้องซ้อมเราไม่ได้แบบใหญ่เวอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะตีตารางได้ว่าอันไหนคืออะไรเราก็แค่บอกว่าอันนี้คือชั้น2นะชั้น3นะแล้วก็จินตนาการนะว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งเหมือนพอเราได้ซ้อมใหญ่แล้วได้ไปสตูที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็มีตีตารางเส้นไว้ว่าเราต้องขึ้นบันไดฝั่งนี้ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเห็นภาพขึ้นมานิดนึงแต่พอไปบนเวทีจริงอ่ะเป็นสิ่งที่ความเป็นจริงที่เราต้องเห็นมันอาจจะไม่ได้เหมือนในหัวให้เราจินตนาการขนาดนั้นพอไปเจอของจริงก็โอ้สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงว่าเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะยากกว่าที่เราคิดแต่เราวันที่เรามาเจอกับพี่ๆเขาที่เราซ้อมเกี่ยวกับระบบแมชชีนจริงๆมันแบบเป็นเซกชันที่ใช้เวลานานมากเพราะว่าเข้าใจแหละเพราะเรื่องเซฟตี้ด้วยเรื่องแมชชีนเราก็ไม่รู้ว่ามันหมุนมันต้องตรงจังหวะทุกอย่างมันต้องตรงจังหวะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเซฟตี้อะไรเงี้ยมันทำให้เราเทคทางกับสิ่งนี้นานมากยากมากๆเพราะว่ามันจะมีเรื่องคิวเทคนิคที่มีผลต่อการซ้อมมากๆเลยน้องก็จริงๆเวลาเราเข้าไซส์เราค่อนข้างน้อยครั้งนี้การซ้อมมันก็ค่อนข้างใช้เวลาเพราะมันต้องใช้รอเทคนิคอะไรเงี้ยน้องก็ถือว่าเก่งมากเพราะว่าตอนซ้อมในห้องซ้อมรันทรูเนี่ยก็ยังเป็นแบบตรงนี้จะหมุนนะมันก็จินตนาการกันเองนะว่าจะหมุนยังไงพอมาหน้าไซส์มันก็ต้องแบบทำซิงก์กับอุปกรณ์เวทีก็ค่อนข้างยากนะแต่ว่าก็จะทำให้เกิดไดนามิกใหม่ปีแรกบ้าน2ชั้นปีที่2บ้านหมุนได้ถ้าปี3เหรอบ้านเป็นยังไงผมว่านะไม่รู้จะเป็นบ้านไหมนะแต่ถ้าเป็นบ้านอีกผมคิดว่าเป็นฟีลแบบมีหมุนบ้าน2ชั้นและบ้านหมุนแล้วก็อาจจะเป็นบ้านแบบไม่มีอะไรเลยข้างหลังเป็นพื้นนี้เลยแต่แบบมาจากข้างล่างเป็นบ้านที่มาจากข้างล่างแล้วก็ปุ๊บแล้วแต่ว่าจะเป็นบ้านชั้นไหนก็คือแบบโผล่มาจากข้างล่างไม่รู้ก็แค่นี้อีกปี4มาจากข้างบนลงมาปี5นะเดินขายบัตรมาเนี่ยมาดูที่บ้าน789เลยร้องในห้อง789อันเนี้ยปี5ครับผมวันนี้นะฮะก็คือวันที่1ธันวาคมนะครับผมตอนนี้เหลือเวลาอีก5วันนะครับในการเตรียมตัวซึ่งก็เลยนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นวัน Run Through ใหญ่ครั้งแรกนะครับที่จะรันทั้งทอล์กสคริปต์โชว์ทุกอย่างนะครับในสถานที่ที่เกือบจริงนะครับก็คือความใหญ่ในพื้นที่เนี่ยเกือบจริงเรารัน Through เพื่อให้เรารู้ข้อผิดพลาดนะครับเพื่อเราปรับแก้ให้มันเพอร์เฟกต์ที่สุดมาลุ้นกันว่าวันนี้จะรันออกมาเป็นยังไงนะครับผมโอเคมุดท้าย VTR เหลือ20 วินะคะเทิร์นหมุนค่ะกำลังหมุนออกมานะคะหมุนในความมืดนะเพลงไปในปีเนี้ยเราเจอแบบการเป็น12คนสำหรับเรามันลำบากมากมันแบบเจอนู่นนี่นั่นมาแล้วถ้าเกิดว่าลองไม่เป็น12ล่ะถ้าเกิดว่าเราลองย่อยยูนิตลงมาถ้ามันไม่เป็น12คนแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคือเวลาศิลปินเขายิ่งเติบโตขึ้นเขาก็ยิ่งมีความคิดเห็นที่มันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นพอมีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติว่าพอการมีคนหลายๆคนมันก็จะกลายเป็นว่าความคิดเห็นมันหลากหลายพอความคิดเห็นมันหลากหลายเนี่ยการที่เราจะหาบทสรุปที่มันจะเป็นไดเรคชั่นเดียวกันของคนกลุ่มหนึ่งของทีมหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บมันก็เลยเป็นเรื่องว่าพี่ว่าตลอดปีที่2เนี้ยมันก็จะเกิดการตั้งคำถามมากขึ้นว่าแบบว่าไอ้การเป็นบัตที่มันเป็น12ไอ้บัตอิสทเวลเนี่ยมันดีจริงๆใช่ไหมไม่รู้จะสอนเขาไม่รู้จะแนะนำเขาด้วยวิธีการอะไรที่บางทีการพูดมันก็อาจจะไม่เข้าใจอ่ะคืออย่างพี่เนี่ยเข้าใจจากการที่เราผ่านมาตัวเองก็เคยผ่านการทำงานเป็นผู้กำกับไฟจะ6คนอยู่ในกองทำหนังก็ทะเลาะกับเพื่อนตลอดเวลาแต่ว่าพอเราเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาปุ๊บอะเราก็เลยเห็นคุณค่าของการทำงานเป็นกลุ่มแต่ไม่ได้บอกว่าการทำงานเดี่ยวไม่ดีนะมันถึงว่าเราก็รู้ว่าเราจะทุกอย่างมันก็จะเป็นตัวเราได้ 100%ทีนี้พอเขาไม่ได้ผ่านมาปุ๊บเราอยากให้เขาเข้าใจเราอยากให้เขาเรียนรู้ตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าหรือเราลองไหมว่าในบัตเดย์ปีนี้เราลองย่อยกลุ่มอันนี้คือคำที่พี่ยงพูดนะครับเราอยากจะให้มันครีมมากขึ้นซึ่งครีมแปลว่าอะไรอะครีมแปลว่าไฮไลท์มากขึ้นเราอยากจะให้มันแบบค่อยๆครีมขึ้นแล้วเป็นครีมสุดตรงดูโอเราเลยลงมา6ลงมา4แล้วค่อยลงมา2แล้วก็พอเราค่อยๆย่อยแบบนั้นลงไปแล้วปุ๊บอะพอถึงจุดหนึ่งเลยคนบอกว่าจริงๆแล้วการย่อยยูนิตมันก็มีข้อดีนะที่เราได้เป็นตัวเองมากขึ้นเราก็จะแข็งแรงขึ้นเราก็จะเก่งขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำเพราะว่าเพื่อนทำแทนเราตอนนี้ต้องทำได้ด้วยตัวเองก็แปลว่าเราจะได้ฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของการมีเพื่อนๆหรือการเป็นกลุ่มมากขึ้นมันก็เลยที่มาว่า
ถ้าชอบคอนเซปต์นี้ปุ๊บเราก็พอเราได้เรียนรู้ละเข้าใจละเราก็จะไปจบว่าบัสมันก็อิสเทเวลแหละเขาก็จะเห็นคุณค่าของการที่มี12คนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยWhat up แค่รู้ไว้ว่าฉันก็ไม่ใช่คนดีแต่เทียบกับเธอแล้วฉันก็ดูดีทันทีคุยกันก็คิดว่าเราเข้ากันดีไม่จริงฉันโดนเธอหลอกฉันไม่ได้คิดสนิทเลยต้องเอามาคิดฉันไม่ได้ว่าสนิท but you make a wish รักฉันเพื่ออะไรในหัวใจของเธอข้างในก็ไม่ได้เข้า no strong oh my yeah you're ready เธอร้ายกว่าไลเออร์ดูคนก็รู้สึกว่ามันใหม่ที่แต่ละคนได้มีท่อนที่ไม่เคยได้ลองอย่างเช่นผมเนี่ยผมไปแรปคุยเก่งก็คิดว่าเราเข้ากันดีพี่ม้าก็แรปพี่ม้าก็เอโยจังทีก็ไปร้องไลเออแล้วก็เอก็ไปร้องเหมือนกันในบางท่อนที่แบบตัวเองก็ไม่ได้ร้องตอนนี้ภูไปไฮโน้ตกับไทยเหมือนเดิมจริงรู้สึกชอบเรียเลนเพลงนี้มากชอบแบบดนตรีของเพลงนี้มากคือรอบนี้เราทำไลเออร์เป็นแนวชื่อ Neo Soul ครับผมซึ่งมันเป็นแนวที่แบบค่อนข้างแบบ popular ตอนแบบ90 2000อะไรเงี้ยที่แบบมันจะเป็นแนวแบบ lay back เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ดนตรีเหล่านี้มันอาจจะต้องneedสกิลของนักร้องสูงมากจะมาร้องแบบเดิมไม่ได้อะไรเงี้ยน้องๆก็มีคุยกับผมอยู่ระหว่างทางแล้วผมก็ส่ง reference ให้ฟังอยู่ตลอดว่าแบบไปฟังเพลงนี้สิไปฟังเพลงนี้สิไปดูวิธีการ lay back ของคนนี้ไปดูโน้ตที่คนนี้ร้องดูอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นในไทยโหทักมาเยอะมากพีมอย่างเงี้ยทักมาเยอะมากก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยครับด้วย arrange ดนตรีมาหรือว่าแบบภาพโชว์อะไรเงี้ยเรามีความแบบให้มันปรับให้มันเข้ากับตัวเพลงมากขึ้นมันก็จะมีความเก่ามากขึ้นมีความแบบนิ่งๆมีความแบบตึ๊ดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมันก็คนดูอาจจะเห็นแบบปกติไลเออร์มีความแบบเลื้อยมีความแบบมีความพิมพ์สุอ่ะมีความอย่างนั้นนะความกัดปากความแบบอะไรเงี้ยซึ่งแบบคนดูอาจจะเห็นอาจจะแบบเห็นจนชินแล้วความเซ็กซี่อะไรเงี้ยอาจจะอยากเห็นความใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเคมีของพวกเรา6 คนมันก็ได้แบบความเก่าด้วยซึ่งเอาจริงต้องขอบคุณทีมพี่เจมส์มากจริงว่าเขาเล่นเพลงทุกเพลงมาแบบดีมากขอบคุณพี่เจมส์พัดแล้วก็ทีมพี่เจนทุกคนงั้นพี่โอเคแล้วทุกคนโอเคไหมอ่ะดูไม่มั่นใจแค่ไม่รู้ว่ามันโอเคป่ะไม่รู้นี่มันโอเคนะไม่รู้ว่าโอเคไม่รู้โดนนีโอโซหลอกการทำงานในยูนิตนี้ก็จริงๆก็เละเทะเหมือนกันตอนแรกเพราะว่าแบบเหมือนมันหาสไตล์การร้องไม่เจอที่มันจะเข้ากับการ arrange แบบใหม่ก็เลยต้องมาหาวิธีการร้องกันใหม่จำได้มันต้องเปลี่ยนกันวิธีการร้องของเพลง Liar เป็นแบบใหม่เลยครับแล้วปกติเราอาจจะร้องแบบแรงๆตะโกนแต่ว่าพอรอบนี้เราต้องเปลี่ยนไปร้องให้แบบชิลขึ้นอะไรอย่างนี้คือรู้สึกว่ากรุ๊ปเดิมมันชัดมากแบบกรุ๊ป Liar มันชัดมากๆแบบออริจินอลแล้วพอเราเปลี่ยนเป็น Neo Soul เราแค่ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่าดนตรีมันเป็นอย่างนี้นะเราต้องร้องอย่างนี้นะส่วนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แค่ต้องเข้าใจกันใหม่ก็ได้มาร์คกับทีมช่วยว่าเขาเก่งครับหรือว่าเขาถนัดแนวนี้แล้วก็แบบช่วยกันทำให้ดิเรกชันของเพลงนี้มันชัดขึ้นแล้วก็ถูกทางมากขึ้นตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ถูกตรงนี้ถูกแล้วตรงนี้ถูกแล้วอันสองที่เต้นอ่ะใครร้องไอ้พูจังคู่สุดท้ายมันจะเข้าไอ้แท่ไม่ทันเลยใช่เพราะว่าของจริงน่าจะไกลกว่านั้นไม่น่าจะเข้าไอ้แท่แล้วเข้าพร้อมกัน1 2 3ไปคู่1คู่2คู่3ไลเยอร์เราจะเอาเก้าอี้มาเพื่อแบบโชว์คาริสมาน้องโดยปกติไลเยอร์จะมีความเซ็กซี่ใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้มีความเนี๊ยบขึ้นหล่อขึ้นดูโตขึ้นแล้วก็ยังติดเซ็กซี่อยู่บริหารคาริสมายังไงให้อยู่บนเก้าอี้แล้วดูดีแล้วก็ชอบท่าเต้นด้วยจริงๆรู้สึกว่าเป็นโชว์ที่เท่มากรู้สึกแบบโคตรคูลอ่ะตอนโชว์รู้สึกว่าแบบListen แค่รู้ไว้ว่าฉันก็ไม่ใช่คนดีแต่เทียบกับเธอฉันก็ดูดีทันทีคุยกันก็คิดว่าเราเข้ากันดีไม่ใช่ฉันโดนเธอหลอก
ไม่เกินไปมันนั่งแล้วมันหลุดตูดไม่โดดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเรื่องนั่งไม่โดดได้ไงวะทำไมดูมะม่วงมันก็หวานเลยเราชอบอมหวานปะเปรี้ยวหวานไม่เอาดีกว่าอร่อยจัด ประมาณนี้ครับทุกคนต้มโอมะม่วงคนอร่อย คนอร่อยเลยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้ว อะไรบ้าง มะม่วงส้มโอโคตรอร่อยเลยเจ็บคอเมื่อกี้คอลั่นเมื่อกี้ลั่นเลยไม่ได้กินตั้งแต่ตอนป.เปิดให้มันดูป.4ได้รสชาติแบบนี้เลยครับ It's time for BB แล้วตอนนี้นะครับผม Walking BB มันมีการดีไซน์นะฮะแบบว่าโน้ตใหม่อะไรเงี้ยได้ลองท่อนพี่ไทย Look at me in my eyes You can see the fire burning inside ใครละเกิดคิดว่าพร้อมจะเป็นไว้ร้ายแล้วกับคุณก็เป็นแค่ว่ารักคุณก็พอ มีเปลี่ยนดนตรีด้วยนี่ใช่ไหม พี่เป็นดนตรีด้วยครับเป็นดนตรียังไงครับดนตรียังไงครับที่เปลี่ยนเรียกว่ามันขึ้นเนี่ยเป็นเรียกว่าลาตินอะไรเงี้ยใช่ลาตินแจ๊สเนี่ยลาตินแจ๊สอะไรเงี้ยมีความผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าฟังแล้วสนุกBB นะครับก็จะมีพี่ฮาร์ดพี่คุณคอปเปอร์เน็กซ์พี่อลันแล้วก็ผม เป็นเคมีเหมือนจะเรียบร้อยแต่ก็ไม่เพราะว่าก็มีคนเรียบร้อยเหมือนกันคนที่แบบดูเรียบร้อยในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ยอย่างแบบพี่คุณพี่เน็กพี่รันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนซนๆอย่างเปอร์พี่ฮาจินวุกก็คือมันเป็นการรวมตัวกันระหว่างคนเรียบร้อยกับคนเรียบร้อยส่วน BB เราจะเปลี่ยนมูนโทนทั้งหมดให้มาดูเป็นบาร์เด็กๆก็เหมือนแบบว่าอยู่ในบาร์มีคาแรคเตอร์ที่โตขึ้นดูแบบสุขุมดูน่าค้นหามากขึ้น ผมว่าเราต้องวิ่งให้ไวขึ้นมั้ย เกือบไม่ได้ขึ้นรอบเลยจีมูเกือบไม่ได้ขึ้นมาเลยจีมูเกือบไม่ได้ขึ้นแล้วครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล้มตกเก้าอี้เผลอขึ้นเก้าอี้แรงเกินขึ้นไปเนี่ย อันบาลานซ์ต้องระวังนะครับ คือความจริงอ่ะมันจะต้อง ถ้าไม่มีกล้องฟังไม่ดีวะ มันน่าจะต้องแบบ ไม่กล้องไม่ทัน เดินลงมา BB ตลกมากเราทำเป็นลาตินทำได้ไงก็ไม่รู้แล้วไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะเห็นบัสเล่นลาตินอะคืออย่างนี้ไอช่วงซีน6เนี่ยเราอะอยากทำให้เพลงมีเพลงบัสแต่เป็นเพลงบัสที่ถูกทริมดาวลงมาอะคูสติกขึ้นในแง่ของดนตรีออร์แกนิกขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เน้นร้องมากขึ้นเราก็เลยเลือกเพลงเหล่านี้มาเช่น Liar กับ BB ซึ่ง BB อะยาก Liar เราคิดออกอยู่แหละแต่ BB อะเราก็คิดว่าจะเป็นอะไรดีน้องอะรู้สึกว่า Next บอกว่าอยากให้มันเป็นแจ๊สครับBB เนี่ยแบบตอนคุยกับพี่ขุนเสนอมาแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจดีก็คือแบบว่าอยากลองทำเป็นแจ๊สได้แต่พี่ยังไม่ได้ฟังไงมันทำได้อะไรก็ทำเป็นแจ๊สได้หมดเลยโอเคอันนี้ร้องให้ฟังรู้สึกว่า BB ก็น่าจะเหมาะกับแจ๊สเพราะว่าเรารู้สึกใหม่กับพวกเราด้วยนะพอพี่บอกว่าแบบคอนเซ็ปต์เป็นอะไรที่เป็นคิวหรืออะไรสิ่งแบบใหม่ๆรู้สึกว่าแจ๊สก็เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่ปีแล้วไม่ได้ทำเลยซึ่งเราไปฟังจริงๆอ่ะแจ๊สที่น้องหมายถึงอ่ะมันมองลึกลงไปอีกว่ามันคือลาตินที่น้องต้องการแต่เราอ่ะไปหาเรฟเฟอเรนซ์มาครอบลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วคุยกันจนเกิดเป็นเพลงอะไรเงี้ยมันก็เจ๋งดีน้องๆมีแบบความแบบสแวกแก๊กอะในเพลงOne hit, now I'm your zone and second hit. I lost the control on every hit. Had time to do it like พอได้ทำโชว์6คนอย่างเงี้ยมันเหมือนได้กลับไปฟังเพลงแล้วแบบเหมือนนั่งฟังดีๆมากขึ้นมั้งเราได้เห็นแบบลูกรายละเอียดมากขึ้นว่าเพื่อนคนที่เคยร้องท่อนนี้มาก่อนเขาร้องยังไงหรือแบบเราได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆมั้งซึ่งมันเป็นแบบรายละเอียดลายร้องลายอะไรแล้วเราก็เอากลับมาใช้อะไรเงี้ยพี่
มันก็เลยแบบมันเอาจริงผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการที่เราได้ลองร้องแนวของเพื่อนหรือแบบได้ร้องแบบสไตล์ของเพื่อนอ่ะมันเหมือนแบบได้เห็นเฉดใหม่ๆของเราด้วยเอาจริงก็สนุกดีนะรู้สึกว่าเหมือนได้เห็นแต่ละคนร้องเพลงมากขึ้นในเพลงนี้แล้วก็ด้วยความที่เพลงนี้arangeใหม่ด้วยแล้วก็มันยังคงความเซ็กซี่ด้วยแหละแต่แล้วมันก็จะมีความแบบละตินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นบีที่สำหรับฮาร์ดไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้นแต่ว่าส่งเสริมจากมูดเพลงเดิมให้มันดูโตขึ้นดูเซ็กซี่ขึ้นโอเคเสร็จสิ้นการรันทรูนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องๆบัสดังๆเลยค่ะเก่งมากๆเดี๋ยวเราให้พักกันประมาณ15นาทีนะคะเดี๋ยว4 ทุ่มครึ่งจะรวมตัวกันตรงนี้นะคะตรงข้างคอนโทรลนะคะแล้วก็จะคอมเมนต์รวมๆนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ยยังไม่หมดคนนี้ยังไม่หมดแรงมันมากแต่พอ ไทยพีมเป็นไงครับไทยพีมมาแหกครับแหกมากเอาจริงคือผมพูดจริงผมใส่สุดทุกอย่างแต่ว่าหลังๆนี่เริ่มแหกแล้วใส่สุดครับใส่สุดมาเรื่องนี้ก่อนสนุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวแต่ว่ามีแบบเล็กๆน้อยๆไม่เล็กน้อยมีหลายอย่างที่ต้องเก็บแบบเพิ่ม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้ลินเชื่อลินโอเคเดี๋ยวน้องๆทานข้าวเสร็จแล้วเชิญประชุมนะคะถามพี่ยงสิถามพี่ยงสวยไหมครับ ไม่ใส่พี่ก็สวยอยู่แล้ว โอ้โหอะไรอ่ะเขาพี่ภาพรวมอันหนึ่งคือพี่แต่พี่รู้สึกว่าการร้อยเรียงซีเควนซ์การเรียงลำดับเพลงดูโอเคนะแต่รู้สึกว่าการทอล์กเนี่ยต้องช่วยให้เข้าใจกว่านี้อย่าจริงเพลงถูกอเลนอย่างน่าสนใจถ้าเพอร์ฟอร์มดีด้วยมันร้องดีสื่อสารดีด้วยอ่ะจะรู้สึกว่าจะดีแต่พี่ว่าวันนี้การร้องเพลงต่อให้สื่อสารมากขึ้นแล้วก็ยังไม่พอว่ะกับความเป็นบัดเดย์นะรู้สึกยังไม่พอเมื่อเหมือนตอนนี้พวกน้องไม่เข้าถึงอารมณ์กันอ่ะจริงๆไม่มีเพลงไหนเข้าถึงอารมณ์นะโอเคนี่ภาพรวมพี่ครับตอนแรกเลยพวกเรามีความไม่มั่นใจนิดหนึ่งว่ามันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยแหละที่เหมือนแบบเราเข้ามาคิดไอเดียกันเองแล้วก็เข้ามาแบบว่าเสนอไอเดียคิดโชว์ภาพรวมกันเองอะไรอย่างนี้มีความไม่มั่นใจว่าโชว์นี้มันจะออกมาแบบไดนามิกสนุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไอ้บัสเดย์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์แรกเลยที่แบบพี่ยงไม่ได้ลงมาแบบคุมเองเป็นการทำงานของบัสกับพี่พลที่เป็นดีเรคเตอร์ของงานนี้จริงๆตอนที่ตั้งใจว่าจะมาทำศิลปินเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะทำศิลปินที่เหมือนเรามีศิลปินที่เราชื่นชอบอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราตามศิลปินที่เราชื่นชอบศิลปินเวลาเขาได้สร้างสรรค์ผลงานแบบที่มันเป็นทัศนคติหรือความคิดเห็นหรือมันเป็นตัวตนของเขาหรือเขาทำผลงานในแบบที่เขาอยากทำอ่ะมันเวลาเขาตั้งใจจะทำมันได้ดีปุ๊บมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเนี่ยนะของแฟนๆที่เป็นคนติดตามผลงานพวกเขาอะไรเงี้ยครับอันนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นพอเป็นจุดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันหนึ่งพอเราเป็นโปรดิวเซอร์ของศิลปินกลุ่มนี้แล้วอ่ะเราอยากเห็นเขาเติบโตแบบที่ผลงานนั้นมันเป็นผลงานที่มาจากตัวเขาเองมันเป็นทัศนคติจากตัวเขาเองมันเป็นความรู้สึกนึกคิดหรือมันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำจากตัวเขาเองทีนี้อยู่ๆเราจะไปโยนให้เขาแบบรับผิดชอบ 100% มันก็เป็นไปไม่ได้มันเลยต้องค่อยๆฝึกเขาในปีแรกๆเราอาจจะต้องช่วยลีดช่วยไกด์ช่วยชี้ให้เห็นว่าเส้นทางที่เขาจะเดินไปข้างหน้าในอาชีพศิลปินเนี่ยเขาจะพบเจออะไรบ้างและเขาควรจะฝึกฝนตัวเองเพื่อให้มีศักยภาพหรือมีสกิลอะไรเพื่อที่จะรองรับหรือรับผิดชอบสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในฐานะของอาชีพของเขาที่เขาเป็นศิลปินได้ด้วยตัวเองยังไงได้บ้างครับแต่ก็จะมาถามความเห็นเขาตลอดเวลาแต่พอวันที่เขามีประสบการณ์แล้วอะเขาเริ่มมีก้าวแรกของเขาละในก้าวต่อๆไปของเขาแล้วอยากเห็นเขาเลือกเส้นทางเขาเองเลือกเพลงที่เขาอยากทำเลือกโคโรกราฟที่เขาอยากเป็นแล้วก็ทำโชว์แบบที่เขาอยากทำพี่ว่า12คนนี้คือความแตกต่างกัน12รสนะซึ่งจริงๆแล้วพี่คิดว่ามันก็จะมาจากพี่ยงส่วนหนึ่งเขากำลังผลักให้น้องทุกคนน่ะมีไอเดียของการเป็นอาร์ติสต์มันก็เลยทำให้วงนี้มันมีความเป็นตัวตนชัดมากๆแรกขอชมก่อนจากที่ได้ดูบัดเดย์ปีที่แล้วกับปีนี้รู้สึกว่าตัวตนดูไวท์ดีขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดดูเปลี่ยนดูโอเคขึ้นนะครับส่วนมากเป็นพวกดีเทลมากกว่าแต่ละเพลงอ่ะมันมีจุดที่ต้องทำให้ถึงอยู่ซึ่งมันมีหลายเพลงมากๆที่มันทำแล้วมันยังไม่ถึงในเชิงทางภาพที่พี่ควรจะต้องรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแหละส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องผมว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องการร้องมากกว่าว่าร้องสื่อสารอารมณ์ขนาดไหนเพราะว่าเอาจริงคือมันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับตัวผมเองอยู่นะเพราะว่าพี่ยงมาสอนเสมอว่าเวลารันทัวร์เราต้องทำทุกอย่างให้เหมือนจริงทำทุกอย่างให้เหมือนเราจะทำบนเวที
เพราะถ้าเราไม่ทำอ่ะบนเวทีเราก็ทำไม่ได้ถึงจะพูดอย่างนี้วงเราอะครับผมชื่อ Become You ในชายใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่มาดูพวกเราเนี่ยคือจะบอกว่าไม่ใช่ยูก็ไม่ได้คือก็เป็นยูแหละเพราะเป็นพี่ๆทีมงานทุกคนพี่ทีมงานคือผมเห็นหน้าเขาอยู่ทุกวันพี่ยงเงี้ยนั่งเงี้ยผมต้องร้องเพลงยังโสดมองเธอเข้ามาดูแลเราบอกเขาอยู่นะเข้าใจปะเป็นแบบเขาอย่างเงี้ยมองเธอเข้ามาดูอย่างเงี้ยมันจะไปจีบได้ยังไงวะคือแบบมันแบบเข้าใจนะว่าเราต้องเป็น performer เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนดูอินกับเราแต่ว่ามันผมยังทำไม่ได้อะจุดๆนี้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาไม่ชอบที่เราทำนะแต่ว่าเหมือนเขาก็แบบฝึกเราแหละวันนี้วันที่2 ธันวาคมครับก็อีก4 วันขึ้นโชว์ครับผมจริงวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะได้ซ้อมนะเพราะว่าหรือว่าซ้อมที่บ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยววันที่4จะไปรันทูที่สถานที่จริงวันนี้มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ได้ซ้อมหรือว่าเก็บรายละเอียดอะไรที่แบบเรายังไม่ค่อยแม่นนะครับวันนี้ไม่2 ธันวาคมดูคุณภาพเสียงผมครับจะไม่ขอให้เธอเข้าใจเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมันดีขึ้นนะเนี่ยผมว่ามันแค่เช้าเฉยๆตอนนี้เพราะเมื่อคืนก็ร้องดีอยู่เฮ้ยนี่ทำเป็นเล่นเลยเป็นตัวไงบ้างครับเนี่ยคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เรานีดเวลาที่ไปซ้อมที่สถานที่จริงเนี่ยเยอะหน่อยเพราะว่ามันเน้นแบบมันเน้นบล็อกแบบในกล่องจริงในบล็อกจริงแคทบล็อกจริงเวทีจริงเลยเพราะเวทีมันแบบเราบล็อกส่วนใหญ่เป็นบล็อกแบบภาพมากกว่ามันไม่ได้เป็นบล็อกแบบบล็อกเลขที่บล็อกในห้องซ้อมได้อะไรเงี้ยแบบซ้อมในห้องซ้อมไม่ค่อยได้ในคอนเสิร์ตนี้แบบใช่มันจะไม่เห็นภาพซ้อมในห้องซ้อมได้ส่วนมากจะเป็นแบบเก็บลายเต้นหรือว่าแบบเห็นภาพคร่าวๆมากๆอะแต่ว่าถ้าเราต้องไปซ้อมที่สถานที่จริงซะมากกว่าอะไรเงี้ยวันนี้ก็แค่มาแค่รู้สึกร้องเพลงใช่ครับเพราะว่าร้องเพลงเราซ้อมได้เดี๋ยวเราจะมีซ้อม4อีกปะน่าจะมีตอนค่ำโอ้โหรู้เลยวะรู้ดีวะเพื่อนอันนี้โฟกัส เพราะวันไทยแล้วใช่เพราะว่า last vocal class before birthday ยับ เป็นสิ่งที่เศร้ามากเพราะว่าปี ก่อนที่จะถึง birthday แล้ว ปี1เราน้อยมากเลย กำลังฟังพี่อรันพูดอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังผมบรรเลงสักเพลงแล้วไม่มีเวลาให้เปลี่ยนเวลาที่ไม่มีน้อยอยู่5 6 7 8พวกเรายังโสดอยู่ที่นี้ยังโสดอยากเอารักมาโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดเอาจริงรู้สึกว่าแบบมันเป็นเคมีของแบบมาเห็นภาพนะว่าแบบมันเป็นเด็กผู้ชายกวนๆแล้วก็บวกกับ4 คนนี้เป็นแบบเมมเบอร์ที่มีแบบพี่น้องผู้หญิงอะแล้วแบบมีแบบความจริตกวนๆแบบเป็นดูจะเป็นพี่น้องที่กวนพี่น้องอ่ะแบบเป็นพี่น้องที่กวนพี่สาวหรือน้องสาวตัวเองเอาจริงคือถ้ามองพวกเรา4 คนอ่ะก็ยังโสดอยู่นะหมายถึงว่าเข้าเพลงนี้อยู่นะเอาจริงร้องคนจะมามองตาร้องคนจะมาดูแลร้องเป็นนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังว่าแค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชายจริงยูนิตนี้เป็นเพลงเป็นยูนิตที่เปลี่ยนเพลงทุกเปลี่ยนบ่อยมากตอนแรกอะเห็นมีเปอร์มีพี่มาร์คแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาเพลงร้องดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่านานๆทีเนาะนานทีเราก็ได้อยู่กับกรุ๊ปเมนโวคัลอะเราก็เลยอยากลองแบบเป็นเทรนนีเมนโวคัลหน่อยอะไรเงี้ยคุยไปคุยมาถ้าร้องเพลงแบบโชว์ร้องมันก็จะมันธรรมดาไปสำหรับเปอร์กับมาร์คอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยฉีกเลยว่าแบบหรือเรามาแบบวนตีเลยดีวะมีความแบบเป็นพวกเราจริงๆอะต่อไปเป็นแก๊งยังโสดนะครับผมยืดเลยไหมมาคริสไทยคัพเปอร์จังที่3 2 1พอมันได้เพลงยังโสดมาเราก็คิดภาพโชว์เลยว่าถ้าอย่างไงก็ยังโสดถ้าแบบว่ามันภาพโชว์มันไม่ค่อยออกมาพอเราได้เพลงปุ๊บแล้วมันจะแบบพิเศษยังไงถามพี่เจนพัทหรือว่าเราเป็นเลเก้ไหมล่ะแบบตุ๊กเจาะ
มีความแบบบัสก็ไม่เคยร้องเลเก้อะไรเงี้ยก็ใส่เป็นเลเก้ก็ดูเข้าดีแล้วก็ใส่วิกอะไรเงี้ยมันก็มีความเริ่มมาเพิ่มเรื่อยๆอะไรเงี้ยบัสก็ไม่ค่อยใส่วิกอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ใหม่ที่แปลว่าใหม่จริงๆไม่มีทางเลยที่จะมาเห็นอะไรอย่างนี้ง่ายๆเนี่ยจริงใส่แค่นี้ผมอาจจะไม่พังนะแต่มันมองไงแป๊บนึง ไม่แล้วเธอจะขยับแล้วเธอจะหลุดไหม ลองดูไม่หลุดมาแล้วผมแปลงร่างแล้วรอกันแต่งก่อน 안녕하세요. 나는 시기타입니다. พี่ใครเป็นคนเล็บหน้าม้าผมเนี่ย ทำไมหน้าม้าผมยุ่งจังเลย เราเสนอว่าเราอยากใส่วิกด้วย ซึ่งพี่เขาก็แบบแอบกังวลว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่เราก็สู้สุดทางว่าพี่ผมต้องเอาให้ได้ผมอยากใส่วิกมากกับเพลงนี้ไม่งั้นผมอยากให้แบบมันสุดโต่งอะไรเงี้ยซึ่งพี่เขาก็รับฟังแล้วก็ทำให้เราได้ใส่วิกในเพลงนี้ครับ เป็นเคเดน ต่อแล้วเสยเป็นเคเดนเหรอมาพี่มาร์คใส่วิก เดี๋ยวรอมาแป๊บนึงนะคะ เคเดนมีหน้า แล้วจะเป็นแบบว่าช่างผมออกไปเนี่ย จะมาเทียบความสวยกับผมว่าผมสวยกว่า แม่คอปเปอร์ คือปกติผมเข้าปากกันไหมอยากรู้ เข้าดิจริงผมรู้สึ คื ก อคนไว้ผมอย่างนี้เขาเข้าปากปะ เข้าจริง เมื่อกี้ผมเดินสะบัดหน้าอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยโป๊ะ มีหน้า แย่แล้ว มีหน้า ไปพี่เอาหา เอาอันละ มา ไปเด็ก ผมภูมิใจตัวเพื่อนมาก ชอบโชว์นี้มากอยากมีความรักโสดอยู่ยังโสดอยากเอารักมาโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดยังโสดอยู่ที่โน้นก็โสดถ้าที่พร้อมก็โดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดน้องใจที่จะพี่ไม่เจ้าชู้ดูว่าจะทางโอเคจะพี่ไม่ล้อเล่นมันก็คง say no เฮ้ยทำไมไม่มีใครมาจีบเราเลยวะนั่นเลยดิน้องหรือว่าเราต้องเปลี่ยนลุควะเปลี่ยนลุคเหรอวะ ตอนแรกเหมือนคุยกันว่ามีถอดวิกตรงนี้ แล้วก็ไปร้องหล่อๆแต่ไม่คิดว่ามันจะหล่อแบบเบียวอ่ะ เฮ้ยเกือบจะหล่อแล้วอะยังโสดอยู่ที่นี่ยังโสดอยากรักมาโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดมีฟ้ามาโปรดยังโสดอยู่ที่นี่ก็โสดถ้าจะพบกันโดนเข้ามารักกันฉันไม่โหดนะบินฉันไม่โหดยังโสดอยู่ที่นี่ยังโสด ก็การทำงานกับพี่ไทยจันขึ้นมาก็รู้สึกดีนะก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าต้องปรับตัวอะไรเยอะแยะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความคล้ายๆกันอยู่แล้วเรื่องการทำงานนี้จะมีพี่ไทยที่เรื่องมากนิดนึงต้องเรียนรู้กันไปนะครับกับพี่ไทย ๆ โอเคไฟเฟสนะคะ เข้า VTR 30 วิน้องๆกับด้าน B เลยนะคะพี่ขุนพลด้วยจ้าพี่โอเคพร้อมนะคะเพลงไปค่ะ Smoking out the window เป็นเคมีตัวพ่อมังกรหยก Smoking out the window คือด้วยความที่ลุคของเราเนี่ย เรามีความแมสคูลีนใช้ร่างใหญ่เล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยทั้ง4คนเลย หน้าตาเราก็ส่งไปทางนั้น การที่เราแบบอยู่ด้วยกันน่ะมีแต่คำเดียวเข้ามาในหัวพี่แบบว่ามะละกอภาษาอังกฤษอะ Smoking out the window with the bass Singing how could you do this to me ผมจำได้ว่าตอนแรกที่แบ่งยูนิตมาสิตอนแรกเขาจะแบ่งยูนิตกันก่อนแล้วเรื่องเลือกเพลงเนี่ยค่อยมาทีหลัง
ไอยูนิตที่เป็นเพลงพิเศษที่มีรันฮาร์ดขุนภูอ่ะตอนแรกก็คุยกันว่าเราจะเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากลดีแล้วฮาร์ดพูดขึ้นมาว่าฮาร์ดอยากจะลองอะไรใหม่ๆที่เป็นเพลงสากลแบบมีความกรูฟหน่อยตอนนั้นฮาร์ดเป็นคนบอกเพื่อนว่าแบบยูนิตเนี้ยอยากร้องเพลง R&B แล้วก็โยนโจทย์ไปให้เพื่อนแค่เนี้ยแล้วเพื่อนก็บอกว่าไปคิดเพลงมาให้เพราะว่าจริงฮาร์ดฟังเพลงสากลไม่ได้เท่า3คนนั้นหรอกก็เลยแบบอยากร้องเพลงสากล R&B แล้วก็เลยให้มันแบบโยนเพลงมาจริง Smoking Out the Window เนี่ยฮะก็ไม่เคยฟังแต่ว่าไม่ได้ฟังเพลงนี้เยอะขนาดนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแล้วพอฟังก็รู้สึกว่ามันเป็นมูดสากล R&B แล้วก็มีความโตที่เหมาะกับเมมเบอร์ที่อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อายุค่อนข้างเยอะอยู่ในยูนิตนี้อะไรเงี้ยพูดให้ฟังหน่อยนมโคลนมโคแปลว่าอะไรนมโคลเพราะว่าตอนเนี้ย I'm so cold ภาษาอังกฤษอ่ะ I'm so cold อ่ะภาษาอังกฤษมันจะมีสระอูนิดนึง I'm so cold ใช่มีวอลแหวนอยู่ข้างหลัง I'm so cold มีวอลแหวนใช่เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ร้องยากมากคือแบบทั้งสูงด้วยภาษาด้วยกรุ๊ปด้วยแล้วก็จริงที่ยากที่สุดเลยคือ vibeฝรั่งเนี่ยรู้สึกว่ายากสำหรับฮาร์ดเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าฮาร์ดอาจจะไปทางไทยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำงานเนี่ยก็คือแบบบางทีไอ้พวกขุนอลันเงี้ยมันจะมีไวบ์บางอย่างที่เป็นแบบเด็กอินเตอร์อยู่แล้วไวบ์ฝรั่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่สอนกันยากละกันก็พยายามดูเยอะๆพยายามซึมซับเยอะๆแล้วก็การทำงานรู้สึกว่ามันก็จะแบบมีความอินเตอร์หน่อยเพราะว่าอีก3คนคืออินเตอร์หมดเลยแล้วฮาร์ดไทยคนเดียวเลยใช่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็จะมีความแบบการฟังเพลงการเลือกเพลงแล้วก็แบบการแบบดีไซน์อะไรต่างๆมันจะมีความแบบอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยผมประทับใจอย่างนะคือผมรู้สึกว่าเขาได้พยายามในพื้นที่ใหม่ๆที่เขาไม่ชินเขาก็พยายามมาถามอลันหรือผมว่าร้องถูกไหมร้องแบบนี้ได้ไหมหรือแบบว่าอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าคนที่ไม่ถนัดอะไรแต่ได้ลองทำมันแล้วโดยที่มันแบบบวกความพยายามไปนะมันออกมาดีนะตรงที่ว่าจะ move ไปยังไงกับเพลงให้แบบมันธรรมชาติแล้วก็เราไม่ได้ฟิกโคโรกราฟนะหรือไม่ได้ฟิกท่าเต้นนะแต่ว่าคุณต้อง move ไปกับเพลงให้มันแบบไปกับเพลงได้อะแล้วก็แบบคุณจะจัดระเบียบร่างกายคุณยังไงให้มันดูดีระหว่างการโชว์ซึ่งอันนี้ยากมากตอนโชว์จริงนะใส่แว่นดำด้วยนะครับจริงเหรอครับผมก็เอาให้แบบ feeling มันมาที่สุดแล้ว feeling เพลงนี้คือประมาณไหนครับแรกๆเราจะมานั่งตีความเพลงกันว่าโอเคเนื้อหามันผู้ใหญ่มากเลยแต่เราจะทำยังไงให้มันแบบไม่ได้ผู้ใหญ่ขนาดนั้นประมาณนี้ซึ่งมันดีนะเพราะว่าในขบวนการที่ผมชอบคือเราต้องมีการตีความมีการซ้อมร้องอะไรกันปกติซ้อมเต้นซ้อมอะไรซึ่งมันเป็นแบบไปตามที่โฟล์ที่ผมชอบมากแล้วก็ทุกคนด้วยความที่อลันก็โตฮาร์ดก็อายุเท่ากันภูก็โตมาหน่อยอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบทำงานด้วยกันดีใจที่เพื่อน4คนเขาได้แบบ engage แล้วก็ได้พยายามได้สู้กับเพลงนี้แล้วก็ออกมาแบบแจ๋วมาก To everybody ไม่มีเสียงเสียงแหบแล้วดีบ้านเนี่ยดีแต่ไม่รู้สึกว่าเมื่อกี้สารภาพว่าร้องไม่เหมือนที่ซ้อมแต่เสียงมันไม่ไหวแล้วแต่มือติดฟิวโยกเลยไอ้ท่อน Just the other night she was gripping on me tight screaming Achilles อันนี้มันควรแบบอินเนอร์มากวนได้เปล่าเนี่ย
โอเคว่าโอเคมีส่งมาส่งตามมาตาม กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้าย จริงๆผมชอบเพลงนี้มาก ดาบทริลลี่ดินน่าจะเป็นเพลงที่ซ้อมเยอะสุดเลยในคอนนี้ กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายอยู่ในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวัน พีมเป็นคนเสนอเพลงนี้มาเพราะฉะนั้นกรุ๊ป4คนคิดว่าแบบเพลงอะไรดีว่าแบบมี AA มีเน็กมีพีมมีจินจริงเสนอเพลงอื่นไปเยอะแต่ว่าพอพีมบอกเพลงนี้มาผมแบบรู้สึกผมชอบเพลงนี้อยู่แล้วผมชอบแบบการร้องแบบนี้ชอบมูดของเพลงเนี่ยแบบความเอื้อนความอะไรแล้วผมก็เลยบอกว่าเชียร์ขายเพื่อนคือแบบพีมทำได้แน่ๆอยู่แล้วแล้วผมก็อยากทำส่วนพี่จินไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเพลงนี้ด้วยแต่ว่าผมก็เชียร์อัพให้เลือกให้ได้ ทุกคนบอกว่าถ้าทำสิ่งนี้มันจะเป็นอะไรใหม่ๆกับพวกเราแน่ๆซึ่งตอนแรกฟังก็งง บางคนรักการวางอ่างเปาก็คือหวังเงิน หวังเงินทอง เข้าใจแล้ว บางทีรักกันเพราะหล่อสวยเพราะว่าหล่อคือเพราะสวยหรือว่าหล่อ เพราะหน้าตารักกันเพราะหน้าตา บางทีรักกันเพราะว่าตีหมวยก็คือเป็นสเปคก็แบบตีหมวยตีแต่เป็นตีหมวยหมวย เหมือนแบบภาษาในการใช้ทุกๆอย่างมันดูเป็นอะไรที่พวกเราไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เขาบอกว่าดูแบบพออยู่กับตัวผมอยู่กับ AA อะไรเงี้ยก็จะใหม่มากๆอะไรเป็นใหม่ที่แบบไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เลยก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ที่จะทำออกมาได้ ถึงใบยศชาสักที่หน้าได้ถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็ซื้อไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่ถึงโลกนี้มันจะเป็นยังไงและคนอื่นเขาจะรักยังไงไอ้คนสำคัญที่จะตามหาทุกวันตอนแรกสุดพาร์ทแล้วผมก็จะร้องแบบต้นฉบับแต่ว่าสุดท้ายก็มีการแบบคุยกันว่าพอคนดูเรามันมีแบบเด็กน้อยด้วยแล้วมีคนทุกวัยเราก็เทคพาร์ทนั้นก็เลยว่าได้แต่งใหม่ตอนแรกก็แต่งมาก่อนแล้วก็บอกพี่เขาว่าผมคือเราค่อนข้างเลือกแบบกระทันหันนิดนึงว่าแบบจะปรับดีกว่าเพราะแบบก่อนโชว์แบบไม่นานมากด้วยระยะเวลาตอนนั้นผมแบบพอมันเป็นต้องแต่งภาษาไทยอ่ะผมเองก็ไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นว่าตัวเองจะทำได้แบบโอเคจริงไหมจริงๆเมื่อกี้ก็โอเคนะงั้นพี่ว่าเดี๋ยวพี่ลองแบบไปเขียนมาให้เป็นช้อยดีกว่าน่าจะแบบหรือว่าพี่ว่าอันเมื่อกี้แบบพอไหวไหมเกมเมื่อกี้ก็ได้นะ โอเคนะ อันเมื่อกี้ก็ได้อันเมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขียนเป็นออปชันมาให้แล้วเราไปเลือกหรือว่าเผื่อจะอยากไปผสมหรืออยากไปอะไรผมก็กลัวแบบ ว่าน่าจะได้แต่กลัวแบบซ้อมไม่ทันได้เอาก็เอามันเป็นแบ็กอัพไว้ก่อนก็ได้ซึ่งผมก็ขอพี่เขาแบบผมขอให้มีคนช่วยแต่งได้ไหมอะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่าได้ก็ให้พี่สมิลมาช่วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่แต่งเลยหมายถึงผมก็จะทำดูแล้วให้พี่สมิลทำดูเหมือนกันแล้วก็เราเอาสิ่งนั้นมารวมกันสุดท้ายก็ได้ใช้แบบครึ่งหนึ่งอะไรคนเราสองวันเราจะคนสองคนมีกรรมเทพสองตนละแผลงตอนที่สองผมจะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนเราอยู่กับฉันและลวงพลังให้ชนะความจนอดทนอีกนิดรับพี่นี่ไปติดคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายจะรับไม่ยอมที่ไม่ถอดทิ้งจนวันตายทุกคนเป็นก็คือไม่เคยร้องอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็เลยซ้อมเพลงนี้เยอะนิดนึงแล้วก็มีแรปของพี่จินแล้วก็มีแรปของ AA กับเน็กที่แบบว่าออกมาแรปแบบเพลงนี้2วัน A กับเน็กแรปไม่เหมือนกันวันนี้แบบวันแรกเรามาเวแบบแรปมีโน้ตเมโลดิกแรปถ้ากลับไปดูนะครับส่วนวันที่2จะออกมาแบบว่าแรปแบบไม่มีโน้ตแบบว่าไฮป์แบบสระยาวๆอาจจะลากได้ยาวกว่านี้แล้วอันไหนที่สั้นๆก็อาจจะแบบหมายถึงว่าทำให้มันชัดสั้นหรือยาวไม่ได้ดูเก่า Must have been 35, 45,000 up in Tiffany ได้แล้วพีเป็นคนแครี่กลุ่มนี้พีเป็นคนที่รู้วิธีการร้องแนวนี้อยู่แล้วเลยก็เป็นการแบบว่าช่วยดูเรื่องแบบภาษาอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็เป็นคนที่แบบว่าช่วยเหมือนแบบว่าหาแนวทางของเพลงนี้ให้มันออกมาอย่างนี้มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดัง
ำตาลินเราคือร้องให้เพราะภาพรวมผมว่าก็ออกมาได้ดีกว่าที่คิดตอนแรกเพราะว่ามันก็แอบยากสำหรับแบบ4คนนี้พอมันออกมาแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าก็พาตาทุริดินเวอร์ชันบัสไปได้ไกลกว่าที่ตอนแรกที่คิดไว้อะไรวะเป็นต้องแบบอยากจะกับมือเธอฉันชอบนะแต่ว่าต้องเป็นแบบว่าอันที่เข้าใจง่ายแล้วทำไปเรื่อยๆสมมติอันนี้คือคู่แรกใช่ป่ะแล้วคู่2ก็จะเป็นอีกมูฟเมนต์หนึ่งคู่3เป็นพี่ว่าเวิร์กป่ะได้ป่ะหมายถึงว่าอันนี้เป็นภาพใหญ่ไม่ได้ทำให้คนตามแต่ว่าเขาจะหาเราเล่นกับป๊อปเข้าใจปีนี้เป็นปีแรกที่มีบ๊อบนะครับผมไม่ได้มาเคลมนะผมตั้งชื่อบ๊อบทุกคนรู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะ BS จะชื่อบ๊อบ ก็ตอนแรกตอนเราคุยกันนานมากว่าแบบชื่อแฟนดอมชื่อแฟนคลับของบัสจะชื่อว่าอะไรแล้วก็มีคนเสนอคำว่าบ๊อบขึ้นมาในหัวผมอ่ะมันก็มีคำว่าบ๊อบเข้ามาเพราะว่าเราชื่อบัสไงถ้าแฟนคลับชื่อบ๊อบมันก็พ้องไปด้วยกันเนี่ยมันน่ารักนะแบบว่าบัสกับบ๊อบอะไรอย่างเงี้ยเอาเธอเป็นบ๊อบหรออะไรอย่างเงี้ยที่เราก็เป็นบ๊อบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบอยากดีว่ะแต่ว่าตอนแรกผมก็แบบอะไรนะอย่าเลยเอาเป็นว่ามีไม่กี่เสียงแล้วกันที่ยืนยันในความที่ว่าจะให้บิยาชื่อว่าบ๊อบนั่นก็คือจัง1 คุณพล2ผมอยู่คนในกลุ่มที่เห็นด้วยแล้วผมคิดว่าไหนวงชื่อบัสไปแล้วดอมชื่อบ๊อบก็ดูเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอยู่ทีมบ๊อบมันเท่ดีผมก็ชอบนะแต่ผมว่ามันไม่ได้ว่ะก็มีบางคนที่แบบล้างไว้อยู่นะครับถ้าไม่ล้างไว้ก็น่าจะชื่อว่าบ๊อบแล้วนะครับบิยาก็เกือบเป็นบัสบ๊อบผมว่าบิยาน่าจะดีใจด้วยที่บิยาไม่ได้ชื่อบ๊อบบ๊อบเป็นไม่ชิมคือเราชอบบ๊อบมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนชอบบ๊อบเหมือนกันภูมิใจนะเพราะเราก็แบบเป็นคน develop ด้วยกันมากับพี่ๆทุกคนซึ่งพอมันมีบ๊อบออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยตัวนี้แหละที่เราเพิ่มหัวมันมาที่เราปรับขามันไม่ให้มันอ้วนเกินอะไรเงี้ยมันคือสิ่งที่เราแบบเจอมาอะไรเงี้ยดีใจที่ทุกคนชอบในสิ่งที่เราทำแล้วก็ดีใจที่ลูกชายเราเนี่ยมีคนชอบแล้วก็มีคนรักเอาเป็นคนแบบไปตั้งอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยดีปึ้งขอมือสบตากันเธอต่อไปอยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆ ปากธรรมดามากดูนี่มานี่ดู5 6 7 8อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและผมคิดคนแรกได้ร้องได้ใช่ไหมคนแรก100%อันนี้เสียงไม่สั่นหรอได้ไม่ว่ามันเป็นฟีลไงอยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆห่างกันมีสนามบอลกันด้วยการขึ้นด้วยยืนอยากที่ง่ายก็ได้แบบเพลงขอมือเท่าหน่อยเนี่ยคือผมจำได้เลยว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะเหมือนผมคิดออกว่าขอมือเท่าหน่อยเพลงมันคือขอมือเธอหน่อยไว้คอยกระชับให้ชื่นใจขอมือเธอหน่อยจับมือเธอหน่อยทำยังไงจับไม่ได้ไกลจะตายเลยจับทุกคนไม่ได้ไงเลยคิดว่าเฮ้ยพอมีบ๊อบเราก็เลยคิดว่าเอาบ๊อบเนี่ยเป็นสื่อกลางสักอย่างหนึ่งทำให้เรากับเขาได้จับมือกันจริงๆแล้วตอนแรกเลยเราจะเป็นแบบว่าทุกคนท่อนร้องทุกท่อนเราจะขยับมือเหมือนกันหรือว่าจะแบบไม่ขยับมือเลยอะไรสักอย่างแต่ว่าตอนที่เราซ้อมเราเข้าไปในสตูใหญ่ๆเลยแล้วก็เหมือนแบบมันไม่เห็นคนร้องประสบการณ์พอทุกคนใครมีบ๊อบนะครับขอทุกคนชูบ๊อบขึ้นมาครับเตรียมบ๊อบขึ้นมาเพลงนี้นะครับเราจะใช้บ๊อบสื่อสารซึ่งกันและกันนะฮะส่วนใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับชูมือขึ้นมาก็พอนะจ๊ะโอเคอยากจะจับมือกับเธอจับมือกับเธอสักครั้งจับมือฉันไม่เคยเราเลยต้องหาท่าที่มันทำให้คนร้องเด่นออกมาใช่เราเลยก็ต้องไปคุยกับครูว่าเราทำท่านี้ดีกว่าเราชูคู่ก็จะมีท่าที่เหมือนกันเหมือนแบบเห็นพี่ไทยคอปเปอร์มันมีท่าแบบจิ้มเอาไว้โฟกัสทุกคนให้มันโฟไม่ต้องเก่งจริงก็ได้ตอนนี้ให้มันโฟกัสครับโฟกัส5 6อยากจะจับมือกับเธอจับมือกับเธอสักครั้งจับมือฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เบาเปลี่ยวเกินไปอยากจะสบตากับเธอคุณหมอสบตากับเธอสวยขาอยากจะเก็บแววให้ความใจไม่ไว้อบอุ่นนานๆจับนี้เพราะอยากจะจับมือกับเธอจับมือเธอหน้าใจ
อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆมีงัดด้วยนะดีวู้สื่อสารกับคนว่าอะไรวะ คือแบบเล่นอะไรเล่นสนุกอยู่เหรอ ไม่จำแต่จำนะทุกคนจำนะ เหลืออะไรอีกวะอ๋อแก๊งไปสปอร์ต มีซ้อมครับท่อนสุดท้ายร้อง เป็นการ สปอร์ตวันสปอร์ต เป็นการชวน ไปสปอร์ตก็ผมต่อ ผมว่ายูนิตนี้ดูใหม่หมายถึงพอแบบผมพี่มาคูกับเน็กอะไรรวมกัน ขอจะกดแต่ฉันนี่ลงไปลงอยากจะว่าอะไรว่ากันไปไม่ใช่ใจไม่อยากแปลมันไว้บนหลังว่าฉันไม่ได้สนทุกคนที่จ้องฉันมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะพยายามทุกอย่างแต่เมื่อที่ฉันจะพาเธอวิ่งหนีไปที่ที่ไม่เคยเราเท่านั้น Blind spot ที่ตรงนี้มันไม่ได้ใครเธอคนเดียวที่ฉันไว้ใจ ความชาเลนจ์ของเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ร้องยากเพลงหนึ่งของบัส ไม่มีวันจะไม่ใครได้ดู Blind spot เราจะกินใน Blind spot What you want เอาแต่บอกต้องเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบ Back it up ถอยไปก่อนอึดอัดจนฉันอยากจะออก Blind Spot มันเป็นเพลงที่ก็เดือดอีกคือไอเพลงเหล่านี้มันเป็นเพลงเพอร์ฟอร์แมนซ์หมดเลยอะเราก็แค่อยากทริมดาวมันทุกอย่างทริมความรู้สึกมันลงอะไรเงี้ย Blind Spot ก็เลยอยากลองทำเป็นเพลงช้าเลยเพลงดราม่าเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมาจากน้องเองหมดเลยนะซึ่งผมเองก็ยังนึกไม่ถึงเลยว่าเอางี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่วันที่เราคุยกันอะเราก็เลยลองเปิดแบบ reference ต่างๆที่น้องอยากให้มันเป็นหรืออะไรเงี้ยลองเปิดเป็นเวอร์ชัน instrumental แล้วลองร้องเพลงจริงของเราลงไปดูว่าเอ้ยมันเข้ากันเปล่าเหมือนไป experiment กันตอนประชุมอย่างเงี้ยก็สุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยบินแบ็กอันนั้นบินแบ็กเอาอันเดียวพออันนี้เอามายืมดีกว่า ผมทองนั่นใครครับสมาชิกใหม่นะครับคุณทอง น่าจะสมัครงานวันแรกไม่เคยเห็นเนี่ยเยอะ ไม่ขึ้นสเตจเลยครับสมัครงานวันแรก ก็ช่วยเขาขนของอะไรเงี้ยครับของอยู่ไหนวะ ไข่ขอดื่มผู้อยู่สั่ง5 6 7 8ซึมซึมซึมดึมซึมขออีกทีหนึ่ง5 6 7 8ซึม คาแรคเตอร์ในตอนทำเพลงนี้ครูเขาก็วางไว้เป็นแบบเด็กหลังห้องแบบเฮลๆหน่อยว่าไม่ฟังเว้ยอะไรอย่างงี้ก็ทำออกมารู้สึกสนุกดีก็จะมีความมึนๆของ3คนนี้อยู่ใช่พี่จินจะไม่เท่าไหร่ครูกับพี่มาก็จะมีความมึนๆอยู่ก็มึนๆแบบป๊อกกิ้งทำอะไรนะเต้นยังไงนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเดินเข้าไปพอเดินเสร็จแล้วแยกออก2ข้างเดินตรงๆเลยแล้วค่อยแยกออก2ข้างแยกตรงไหนพี่แยกตรงบันไดบนบันไดปุ๊บแยกไปเลยไปห้องแล้วก็ไปห้องยูนิตนี้เหมือนจำได้ว่าไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนแบบจำได้อุปสรรคเยอะมากเหมือนคนนู้นป่วยคนนี้ป่วยแล้วก็เวลาไม่ตรงกันแทบไม่เคยร้องด้วยกันเลยต่างคนต่างไปซ้อมกันมาจริงๆมีการคุยกันไว้ก่อนแล้วแหละว่าอยากให้ไดเรคชั่นมาประมาณไหนแต่ว่าพอไปแยกกันซ้อมมันเยอะเกินมั้งแล้วก็ไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันแล้วแบบมาเจอกันตอนแบบใกล้วันจะโชว์แล้วอะไรเงี้ยดีใจมากที่เอาจริงเลือกBlind Spotกลับมารอบนี้จริงๆก็แอบเสียดายนิดนึงน่าอยากซ้อมเยอะกว่านี้นิดนึงในเพลงนี้ครับผมกล้องสปีดไปทันโฟกัสโคตรโหดอะเทค10โฟกัสให้เป็นว่าแต่กดสีแดงมาจังไทยผมเป็นเคมีแบบไหนอ่ะชาย4ติดแอคด้วยโหพี่เอเขามีมุมแอคนะคือที่เงียบนี่แบบไม่ใช่ไม่พูดไม่อยากพูดหรืออะไรนะแบบเขาแอคอยู่
Transformer นี่เราอยากได้เป็นฮิปฮอปเพราะว่าอยากให้ร้องช้าๆให้คนดูฟังอยากให้เป็นเดือดแบบโอเค Transformer มันเป็นเพลงเดือดอยู่แล้วแต่เราอยากให้มันเป็นเดือดอีกแบบหนึ่งเดือดแบบช้าๆเดือดแบบโยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพลงนี้มันมีปัญหาอยู่คือเรื่องแรปในกลุ่มเนี้ยแรปเปอร์มีแค่จังผมนิดหน่อยแล้วก็ไทยได้บ้างนี่เขาไม่เคยแรปเลยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นเหมือนปัญหาแรกที่เราเจอแล้วเราก็ทำยังไงเราก็ต้องซ้อมแล้วก็มาเคลียร์กันว่าเราจะร้องหรือเราจะแรปยังไงให้มันแบบใหม่แล้วก็ตัวเองถนัดด้วยอะไรเงี้ย เรายังไม่ค่อยเจอกับเพลงนี้ตอนเราซ้อมร้องนะเพราะแบบว่ามันเป็นการแค่ยืนร้องเฉยๆแล้วมันไม่ได้แบบเห็นภาพหรือแบบว่าตอนแรกมันมีความแบบช้ามากเทมโปมันเปลี่ยนกันมากเราก็เลยแบบยังไม่ค่อยเจอกับการร้องเพลงนี้เดี๋ยวต้องให้เสร็จหน้าของจักรพอ Like who ช่วงไม่ดีเจอเองดีช่วงไม่ดีทำไมยังอันนี้ดีทำไมรักดีก็ไม่รู้อะไร get it like แล้วขอเยอะเหมือนกัน เจอเองดีรักที่ดีเจอเองดีเจอเองดีฉันมีมองนี่ดูดี be anything to want yeah hey like จริง like woo like woo กันรอเลยแป๊บนึง ดีนะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่ที่การดีไซน์ร้องมากกว่าแต่ผมก็จริงเรื่องนี้ก็เป็นอันที่ผมไปนัดเคลียร์กับเพื่อนเองต่างไปบอกว่าต้องมาหาว่าแบบทำไงให้ทั้งเพลงมันไม่น่าเบื่อเพราะตอนแรกเราร้องกันทั้งเพลงแล้วมันรู้สึกมันยืดมากพอมันลดความเร็วลงแล้วแบบเราร้องเหมือนเดิมอ่ะมันต้องมีไฮป์ต้องมีลูกอะไรแบบเช่นแบบ your step back เธอออกจากเขาท่านนึกไปหรือเปล่าโทษทีแบบต้องสลับกันให้มันมีอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบอย่างเช่นแบบท่อนแบบเขาไม่ดีเธอดีว่าเข้าไม่ดีทำไมก็นั้นผมก็เป็นคนเสนอเองว่าแบบว่าหรือว่าเท่านี้เราเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกันหมดเลยแบบก็ไม่ดีเราแบบทำให้มันแบบมีความเป็นแรปมากขึ้นไม่ใช่ร้องมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะอยู่กับดนตรีก็จะเวิร์กก็เลยรู้สึกว่าได้เวิร์กกับเพลงนี้เยอะแล้วก็ได้ออกความเห็นกับไอการดีไซน์ร้องเพลงนี้เยอะแล้วกัน Sean babe, damn taste. Perfect wanna keep you falling songs of embrace. The one thing to fake it. Or below is faded. Only gives you headache. Take when how I hide and shed it. Like woo. Comedy to angle deep. ผมว่าสนุกดีนะมันดีมันเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าตอนซ้อมตอนบล็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันมากแล้วก็ทุกครั้งที่คนดูโชว์นี้จะเหมือนคอมเมนต์ว่าเอ้ยชอบโชว์นี้แต่ว่ามันดูมันดีมันดูสนุกดีครับ ตอนซ้อมตอนแรกก็ไม่ชินนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบต้องขยับตัวเยอะๆแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งปกติผมอาจจะไม่ทำนะครับเรียกว่าต้องออกจากคอมฟอร์ทโซนนิดนึงในเพลงนี้ครับสมมติปกติ Aฟรีอย่างงี้ค่ะ A ฟรีแค่นี้เอาเลยอันนี้กำลังเพิ่มคลังนี่เดี๋ยวเปลี่ยนAre you ready? Hey, okay. Yeah. เธออยากจะเข้ามันน่าจะดูมันแบบฉันดูไปหรือเปล่าโทษที พอคนมันน้อยลงเนาะมันก็ทำให้เราไปทุกอย่างได้เร็วมากขึ้นเพราะแบบมันมีแค่4หัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำให้ energy ทุกคนเท่ากันอย่างเอก็อาจจะแบบไม่ได้ใช่ทางเอเท่าไหร่ในเพลงแบบในทางเพลงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงผมรู้สึกว่าเอก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นเอนี่แบบในแนวใหม่พี่อาชีอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าพวกเราทุกคนทำออกมาได้ดีความพิเศษของเพลงกักนะครับผมเรา rearrange ดนตรีให้มันมีความอินเตอร์มากขึ้นผมรู้สึกว่ากักอะมันไปในเวแบบเพลงแบบฟีลอินเตอร์ได้มากขึ้นเช่นแบบ Stay ของ The Kid Laroi Justin Bieber อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้ากักไปเวนี้น่าจะเฟียวซึ่งพอไปเวนี้คือแบบโคตรครีมอะ
ตอนร้องกับเป็นจูนเป็นไงบ้างอ่ะ คนมันจัด คนฟิล เฟี้ยวดิ Yeah What's your name What's your name name Let's go 4 Oh sorry Let's go What's your name Aju Let's goเอาจริงเราซ้อมเต้นเพลงนี้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเป็นท่าเต้นที่เราใช้อยู่แล้วด้วยแล้วก็บล็อกกิ้งมีแค่2-3บล็อกกิ้งที่เหลือมันเป็นฟรีจะไปแบบร้องซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันต้องดีไซน์ร้องใหม่เพราะว่าอีกอย่างเราใส่ออโต้จูนในเพลงนี้เข้าไป มันว่ะเดี๋ยวเงี้ยเราชูนี่ อย่างเงี้ยตัวเยอะเลย เราอยากที่จะแบบใส่ออโต้จูนตอนร้องเพลงนี้ ซึ่งก็เราไม่เคยมีออโต้จูนมาก่อน ตั้งแต่เราร้องเพลงมา นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ลอง ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งความสนุกที่เราได้ลองทำเพราะว่าอย่างในห้องซ้อมก็คือวุ่นวายมากเสียงออโต้จูนก็แบบร้องแบบโอ้ร้องนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ในความตื่นเต้นแต่มันก็มีความยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าออโต้จูนเนี่ยอาจจะดูเหมือนง่าย อาจจะดูว่าเราร้องไงสุดท้ายแล้วมันก็จูนให้เราตรงอยู่ดีแหละแต่ว่าต่อให้ถ้าเราไม่ใส่จูนมันอาจจะดูเพี้ยนนิดนึงแต่พอเราร้องเพี้ยนนิดนึงเนี่ยพอใส่จูนปุ๊บเราอาจจะกลายเป็นอีกโน้ตนึงเป็นโน้ตอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย รู้สึกว่าพีมเหมาะกับสไตล์นี้แบบก็ด้วยความบีเบอร์มันชอบบีเบอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบการบิดโน้ตอะไรเงี้ยก็จะดูเข้าปากกับแล้วก็การร้องกับออโต้จูนเนี่ยก็จะดูเข้าปากมันซึ่งเป็นทางผมเลยเอาจริงผมชอบมากรู้สึกว่าเป็นแบบผมโดนตลอดผมโดนตลอดโทนที่มันควรจะไปแล้วก็บิดโน้ตเป็นฉ่ำยับ อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะเราก็มีแค่เรา right now we're doing fine แล้วก็ด้วยไม่ต้อง yeah feel oh yeah พีมเปอร์อลันเป็นการทำงานที่ไม่ได้แบบเทคซีเรียสมากเพราะจริงๆมันเป็นเพลงจอยๆ เคมี4คนนี้อ่ะพาผู้ใหญ่ดื้อได้ไหมเพราะว่าทุกคนดื้อหมดแต่พี่รันจะดื้อน้อยสุดเลยพี่ฮาร์ดเนี่ยเขาก็ดื้ออยู่แล้วแต่ว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่คือจะเรียกฮาร์ดเฉยๆไม่ได้อ่ะคนเนี้ยต้องเรียกพี่ฮาร์ดมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรบอกไม่ถูกเหมือนพี่รันเลยเพราะว่าบางทีพี่ฮาร์ดก็ดูโตพี่รันรู้สึกว่าพี่รันเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีความแบบติ๊งตองมากขึ้นเลยไม่รู้ว่าทำงานหนักไปหรือเปล่าอะไรแต่ว่ารู้สึกชอบพี่รันในพาร์ทนี้นะที่แบบมีความเด็กถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เรียกนี่นะครับทุกคนสำหรับการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นคอนเสิร์ตของพวกเราในห้องซ้อมนี้เจอกันบัสเดย์ oh damn bro ในบัสเดย์ปีที่2เนี่ยเราก็อยากเหมือนในทุกปีแหละก็คือเราอยากเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่ความรู้สึกที่ชัดที่สุดในปีที่ผ่านมาของพวกเราเลยก็เราอยากเล่าเรื่องนี้ว่าการที่มันขึ้นมาปี2มันยากขึ้นยังไงแล้วเราก็ต้องเจออะไรบ้างในเวลาที่อยู่ในการเป็นปี2ของบัสครับจัดไปเถอะไอ้คนที่ไม่มานั่งให้ครบเลย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันยากขึ้นในแต่ละปีคือการที่ทำให้พวกเราแบบเป็นบัตด้วยกัน2คนอะไรเงี้ย มาหนึ่งอันนี้ด้วย12 คนมันเริ่มแบบโตอ่ะมันเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยพอยิ่งคนเยอะมันยิ่งแบบทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำขนาดนั้นไม่ได้ปีที่2มันยิ่งแบบพอยิ่งมีสิ่งที่ชอบยิ่งมีสิ่งที่อยากทำแต่บางทีมันแบบมันไม่ได้ไปกันด้วยกัน12 คนความยากของพีมันเป็นการแบบต้องเลือกไม่ทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองชอบและให้คำว่าบัตมาก่อน งั้นต้องเป็นอันแรกไปเลย คือวันนั้นใช่ปะ มันกดแล้วไปเลย มันปกติแหละที่ความสัมพันธ์เราจะมีความขัดแย้งกันบ้างยิ่งเราแบบว่าทำงานกันอย่างจริงจังมากด้วยบางทีความคิดเห็นที่มันไม่เหมือนกันมันก็ตีกันอยู่แล้ว เท่อยู่นะเว้ยจริงๆนิกตกใจอ่ะนิกตกใจคือเท่กล้องไปหานิกงงแล้วเมื่อกี้มันโหมันเฟี้ยวขนาดนี้ได้ไงวะน้องเท่เกินไปว่ะโทษทีว่ะกล้องแล้วเอาให้มัน ความสัมพันธ์12เป็นสิ่งไม่ง่าย แต่การที่เราแบบมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ได้แบบทำด้วยกันต่อได้แบบเนี้ยคือแบบเราก็ respect กันมันก็ต้องใช้ความเข้าใจต่อกันและกันมากๆเหมือน You know we are bus man สิ่งที่ผมอยู่บัสเจอด้วย bus and swag
สุดท้ายat the end of the day พวกเราก็ยังรักกันอยู่แล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วย มีก็ช่วยหมดกันทุกอย่างที่เตรียมมาหมดกัน